สวัสดีค่ะทุกท่านดิฉันมาโฮโอกุมุระจากมูลนิธิสันติภาพซาซากาวะค่ะวันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับท่านชวนลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยท่านชวนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยถึง2 สมัยและดำรงตำแหน่งสำคัญอื่นๆอีกมากมายทั้งเป็นผู้นำทางการเมืองที่ได้รับความเคารพนับถืออย่างสูงเป็นที่รู้จักในบทบาทสำคัญในการส่งเสริมประชาธิปไตยความโปร่งใสและหลักนิติธรรมในสังคมไทยวันนี้เราจะได้ฟังมุมมองอันลึกซึ้งของท่านเกี่ยวกับบทบาทของผู้นำทางการเมืองในการสร้างสังคมที่สงบสุขและเป็นประชาธิปไตย皆さんこんにちは。本日はお忙しいところこのように集まりいただきましてありがとうございます。私は本日のモデレーターを務めさせていただきます笹川平和財団の小西でございます。ครับก็สวัสดีครับสวัสดีครับ。本日はこのようにチュアン・リークパイ元タイ首相閣下をお迎えしてこのような形で対話をすることができることを大変光栄に思っております。ขอบคุณมากครับありがとうございます。私は笹川平和財団に4年前に入職いたしましたが、その前は JICA に約30年間勤務しておりました。特に1997年のアジア通貨危機の時は JICA のタイ事務所に勤務しておりまして、それは第二チュアン政権の時でありました。経済危機でタイの人々が苦しむ中、チュアン閣下におかれましては世銀や IMF とのさまざまな厳しい交渉の中でタイの国家の舵取りをやっていらっしゃった姿を私は大変感銘を受けて見ておりました。เป็นช่วงเวลาที่เราต้องตัดสินใจบางเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ไม่เห็นด้วยเช่นการแก้ไขกฎหมาย10 ฉบับซึ่งในขณะนั้นเขาก็หาว่าเราออกกฎหมายขายชาติและมีการประท้วงแต่ในที่สุดจนบัดนี้ผ่านมา20 กว่าปี30 ปีแล้วกฎหมายดังกล่าวยังใช้อยู่ไม่มีใครไปแก้ไขครับ私自身は教育を担当しておりましたチュアン閣下が、重視していらっしゃいます教育を担当しておりまして私が担当したプロジェクトにもチュアン閣下がこのような形でKMIT いるラカバンにご出席いただきまして当時私はチュアン閣下にお会いさせていただくことができました。ยังหนุ่มน้อยกันอยู่ทุกคน今も若いですがそれでは中身の方に入らせていただきたいと思います。笹川平和財団はアジアの平和と安定のためにさまざまな活動を実施しております。その一つが東南アジアと日本の若手中堅の政治家が年に一度集まりまして対話方式でディスカッションをするアジア政治リーダー対話フォーラムでございます。地域共通の課題ということで民主主義ですとか平和の安定のためにどのような政治を作っていけばいいのか社会を作っていけばいいのかということのディスカッションをしていただいて日本と東南アジア主要国の政治家の信頼関係を構築するというプロジェクトでございます。本日のチュアン閣下へのインタビューにあたりましてはこのアジアの平和と安定のために貢献する政治家の役割という観点から第1部では、民主主義と政治についてタイの、現状をプラチャーク先生からで第2部につきましてはアジア地域の情勢を踏まえたタイの外交と法の支配という観点から永井先生から質問を出していただきます。それでは第1部プラチャーク先生よろしくお願いいたします。ครับยินดีมากครับสวัสดีครับคุณชวนครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณชวนในวันนี้นะครับก็ปัจจุบันผมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับคณะรัฐศาสตร์แต่ว่าได้รับทุนปีนี้จากทาง Japan Foundation มาเป็นนักวิจัยรับเชิญที่ศูนย์ศึกษาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับที่มหาวิทยาลัยเกียวโตครับก็ในส่วนของผมจะมี3 คำถามครับก็อยากจะเริ่มคำถามแรกจะเป็นคำถามเกี่ยวกับประชาธิปไตยครับก็อยากให้คุณชวนช่วยประเมินว่าคุณชวนมองสถานการณ์ประชาธิปไตยไทยในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างครับแล้วก็ที่มีหลายท่านกล่าวว่าประชาธิปไตยไทยถดถอยลง
ช่วงระยะหลัง คุณชวนคิดว่ามีปัจจัยสำคัญอะไรบ้างครับ ที่นำไปสู่ภาวะประชาธิปไตยถดถอยครับ ก่อนอื่นก็ยินดีมากครับมีโอกาสได้พบอาจารย์เพราะอาจารย์เป็นรุ่นน้องธรรมศาสตร์ผมก็เป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ครับคำถามอาจารย์นั้นในเวลาไม่เกิน3 นาทีผมเรียนว่าเราได้เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นเวลาย่างเข้า14 ปีครับต้องยอมรับว่าพัฒนาการประชาธิปไตยในประเทศไทยก็ขยายเติบโตขึ้นโดยลำดับนะมีการพัฒนาไปมากแล้วก็บ้านเมืองก็พัฒนาไปมากนะแต่ว่าคำถามมีมูลความจริงก็คือว่าในช่วงหลังนั้นการเมืองได้เปลี่ยนไปในลักษณะของธุรกิจการเมืองนะถ้าพูดตรงๆก็คือที่เรียนแล้วก็คือจะตอบณที่นี้หรือจะตอบที่กรุงเทพข้อเหมือนกันก็คือช่วงหลังนั้นนักธุรกิจเข้ามาทำงานการเมืองแล้วก็มองการเมืองเป็นธุรกิจนั่นคือต้องลงทุนเสร็จแล้วก็มีกำไรก็เลยทำให้ระบบนี้ลุกลามไปถึงวงจรของข้าราชการขณะนี้มันลามไปถึงวงจรองค์กรอิสระมันเริ่มจากนักการเมืองใช้เงินซื้อเสียงแล้วก็มามีตำแหน่งแล้วก็ใช้ตำแหน่งนั้นหาประโยชน์เสร็จแล้วก็กลับไปเอาเงินผลประโยชน์นั้นไปเลือกตั้งแล้วก็ซื้อเสียงกลับมาวงจรนี้เขาเรียกวงจรอุบาทในฝ่ายการเมืองแต่ว่ามันลามมาถึงวงจรข้าราชการกล่าวคือในการแต่งตั้งข้าราชการขึ้นมาดำรงตำแหน่งนั้นก็เลือกคนที่สนองตอบสิ่งที่ตัวต้องการถ้าเป็นรัฐมนตรีที่คนดีก็เลือกตั้งคนดีแต่รัฐมนตรีที่มาจากระบบใช้เงินเขาก็ต้องเลือกข้าราชการที่เห็นด้วยกับเขาในเรื่องหาประโยชน์มันก็เลยวงจรนี้ก็ลุกลามไปราชการจนมีคำถามคนที่ตั้งคำถามนี้ก็คือศาสตราจารย์ในแพทย์วิจารณ์พาณิชย์ท่านถามผมเลยว่าข้าราชการนี้คุณภาพลดลงไหมผมบอกว่าที่จริงข้าราชการคุณภาพไม่ได้ลดหรอกแต่ว่าเราเห็นบางกระทรวงที่ข้าราชการคนที่มามีตำแหน่งใหญ่โตในระดับปลัดก็ดีทวีก็ดีเนี่ยเป็นคนไม่ซื่อตรงก็ทำให้มองว่าข้าราชการคุณภาพลดลงเพราะคนดีๆก็ไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาแต่มันลามขนาดนี้น่ากลัวคือมันลามไปถึงองค์กรอิสระนั่นก็คือการที่พรรคการเมืองเข้าไปสามารถทำให้คนที่มาเป็นองค์กรเป็นสมาชิกองค์กรเช่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกรรมการปปชกกตกลายเป็นคนของนักการเมืองไปมากขึ้นแน่นอนที่สุดคนเหล่านี้ก็วินิจฉัยอะไรก็ตามก็เพื่อประโยชน์ของพรรคการเมืองที่ทำให้ก็ได้เป็นอันนี้คือการเมืองที่มาถึงวันนี้ครับชาติครับครับขอบคุณคุณชวนมากครับเป็นคำตอบที่กระชับแต่ว่าชัดเจนแล้วเห็นภาพการเมืองไทยซึ่งฟังดูแล้วน่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับจึงอยากจะถามคำถามที่2ซึ่งต่อเนื่องกันครับว่าทีนี้คำถามที่2ก็คือเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญก็ในวันเลือกตั้งที่ผ่านมาวันที่8 กุมภาพันธ์ของไทยเรามีการลงประชามติรัฐธรรมนูญด้วยซึ่งผลออกมาว่าเสียงส่วนใหญ่ประชาชนอยากให้มีการแก้ไขเห็นชอบการแก้ไขไม่ทราบว่าคุณชวนคิดว่ามีประเด็นสำคัญอะไรบ้างที่ควรจะแก้ไขครับในรัฐธรรมนูญแล้วก็รัฐธรรมนูญฉบับ2540ยังเป็นโมเดลที่ดีไหมในการที่จะนำกลับมาใช้อีกครั้งครับจุดที่เราพูดถึงกันอยู่ว่าเมื่อรัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้ในทางปฏิบัติกลไกตามรัฐธรรมนูญทำให้เกิดการเมืองทุจริตเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นที่มาของกลไกที่ทำให้การเมืองดีขึ้นเนี่ยข้อคุยกันอยู่ครับอาจารย์นะว่าน่าจะมีการแก้ไขที่มาขององค์กรเหล่านั้นเพื่อไม่ได้คนที่มาจากคนของนักการเมืองอย่างเช่นตัวอย่างที่เกิดขึ้นขณะนี้ที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุดถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องของที่เขาเรียกว่าหัวสวคือการเลือกสวชุดที่เป็นปัจจุบันนี้เกินครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากระบบที่พรรคการเมืองเขาใช้เงินร่วมกันแล้วก็ได้คนเหล่านี้มาคนเหล่านี้ก็เลยตัดสินตามที่พรรคการเมืองได้สั่งให้ทำอย่างที่ผมได้เรียนแล้วนะครับดังนั้นอันเนี้ยน่าจะมีการทบทวนประเด็นที่2ที่เราคุยกันอยู่ในหมู่นักการเมืองก็คือว่าบางเรื่องนี่เราไปใช้กระบวนการการเมืองแบบต่างประเทศเช่นเขตเลือกตั้งเขตละ1 คนวันแมนวันโหวตเนี่ยเป็นระบบที่ทำในต่างประเทศแต่เดิมเนี่ยสมัยพลเอกเปรมเมื่อก่อนหน้านั้นเนี่ยระบบการเลือกตั้งเขตก็จะเป็นเขตที่ใหญ่หน่อยเช่นเขตละ3 คน
เขตละ2 คนอย่างน้อยถ้า4 คนก็แบ่งเป็น2 เขตอันนี้มันก็มีส่วนช่วยทำให้ลดการซื้อเสียงลงมาเพราะถ้าซื้อเสียงในเขตเล็กเนี่ยมันซื้อได้ง่ายถ้าเขตใหญ่ขึ้นเนี่ยน่าจะซื้อได้ยากขึ้นอันนี้เป็นความคิดนะครับเป็นความคิดว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะเอาแบบที่เราเคยใช้ได้ผลกว่าก็คือการที่เราสามารถสกัดนักการเมืองโกงซื้อเสียงอย่างน้อยที่สุดคนที่ไม่ซื้อเสียงจะได้มีโอกาสติดเข้ามาบ้างอันนี้ก็ความคิด2 เรื่องนี้ครับอาจารย์นะที่ว่าในนามของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาคิดว่าอาจจะลองเสนอดูว่ารับได้หรือไม่ครับครับ แล้วรัฐธรรมนูญ 40 ยังพอเป็นตัวแบบที่ใช้ได้ไหมครับที่จริง 40 โดยทั่วไปก็ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เริ่มมีองค์กรอื่นเกิดขึ้นนะองค์กรอิสระก็เกิดขึ้นผมคือคนที่ใช้ปี 40 เป็นคนแรกก็ไปได้ครับแต่ว่าในที่สุดหลังจากผมใช้แล้วรัฐบาลต่อมาก็มีปัญหาเพราะว่ารัฐบาลต่อมาเขาไม่ยึดพูดง่ายๆก็คือปัญหาทั้งหลายมันเกิดขึ้นจากการที่รัฐบาลไม่ยึดหลักกฎหมายหลักนิติธรรมเช่นที่ผมยกตัวอย่างที่ผมอภิปรายเมื่อวานนี้ว่าความไม่สงบในภาคใต้เนี่ยเกิดขึ้นจากฝ่ายผู้บริหารตัดสินเองตัดสินแทนที่ศาลตัดสินว่าควรลงโทษจำคุกประหารชีวิตอะไรนี่กับตัดสินซะเองสั่งฆ่าเองเมื่อฝ่ายบริหารไปออกนอกเส้นทางนี้ก็เลยทำให้รัฐธรรมนูญปีต่อมาปี 50 60 เนี่ยก็เลยเพิ่มวรรค 2ที่กำหนดว่าทุกองค์กรต้องยึดหลักนิติธรรมความจริงไม่ต้องเขียนมันต้องยึดอยู่แล้วครับแต่การที่ต้องเขียนก็เหมือนเท่าความไปว่าในอดีตที่ใช้รัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยมันมีนี่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็เลยเขียนขึ้นมามันผมว่ารัฐธรรมนูญปี 40 ก็จะไม่เป็นแบบอย่างได้ครับอาจารย์ครับครับทีนี้ก็มาถึงคำถามสุดท้ายครับว่าแล้วในหนทางการแก้ไขปฏิรูปโดยเฉพาะ3องค์กร3ส่วนสำคัญก็คือพรรคการเมืองรัฐสภาแล้วก็ฝ่ายตุลาการทำอย่างไรจะทำให้นะครับสถาบันเหล่านี้มีความเข้มแข็งขึ้นและมีความรับผิดชอบต่อประชาชนมากขึ้นครับฝ่ายตุลาการถ้าอาจารย์หมายถึงศาลยุติธรรมทั่วไปนะครับศาลยุติธรรมต้องยอมรับว่าในอำนาจอธิปไตยทั้ง3อำนาจนั้นอำนาจที่ถือว่ายืนยงแล้วก็ยังน่าเชื่อถืออยู่ก็คือศาลเพราะว่าคนที่มาเป็นผู้ศาลไม่ได้มาจากระบบการเมืองมาจากระบบการสอบขึ้นมาโดยลำดับนะเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงไว้ได้อยู่ในเกณฑ์ดีนั้นไม่ควรที่จะให้ฝ่ายการเมืองนี้เข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่เหมือนที่พูดนี่เราไม่เคยมีความคิดที่จะให้ศาลเนี่ยประธานศาลฎีกาต้องผ่านความเห็นชอบของการเมืองหรือของวุฒิสภาซึ่งดีที่ไม่ผ่านไปเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นผมว่าศาลนี้ข้อยกไว้ว่าขณะนี้ต้องถือว่าวงการศาลถ้าจะปรับปรุงก็ปรับปรุงในส่วนที่ปลีกย่อยแต่โดยทั่วไปการทำหน้าที่ของศาลนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่คนยอมรับได้อยู่ครับส่วนฝ่ายอื่นก็2ฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารในระบบนี้ฝ่ายบริหารมาจากฝ่ายนิติบัญญัติเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ผู้แทนที่มาจากซื้อเสียงข้างมากมาตั้งรัฐบาลนั้นก็เป็นรัฐบาลที่มาจากการซื้อเสียงอันนี้ก็ที่มาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องหาทางป้องกันก็คือการที่ทำอย่างไรสามารถสกัดระบบการเมืองแบบใช้เงินซื้อเสียงเนี่ยทำให้ได้สามารถทำได้หรือไม่อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ขณะนี้ก็พูดกันว่าองค์กรที่ดูแลคือกกต.ไม่สามารถทำได้กับกกต.ทำได้ก็คือทำให้การเลือกตั้งจบเสร็จแต่ไม่สามารถทำให้การเลือกตั้งสุจริตได้อันนี้ก็เรื่องจริงที่เกิดขึ้นในขณะนี้ในบ้านเราคือเป็นอย่างนี้ครับฉะนั้นจริงๆก็คือต้องพูดถึงองค์กรอิสระด้วยองค์กรนี้ต้องผมว่าต้องทบทวนนะเพราะว่าวันนี้ต้องยอมรับว่ากกต.ไม่สามารถตรวจสอบการเมืองสุจริตได้เป็นแต่เพียงว่าทำให้การเลือกตั้งจบแล้วก็ปล่อยให้พวกการเมืองที่ทุจริตลอยนวลครับครับขอบคุณมากครับก็ในส่วนของผมก็คงมีแต่เพียงเท่านี้ครับถัดไปก็จะเป็นส่วนของโปรเฟสเซอร์ฟูมิโอะนางไงแล้วก็คุณโคนิชิซังครับありがとうございました。治安閣下におかれましてはタイの政治の状況、特にタイの政治をいかに民主化を推進していくのかっていう観点からいくつかのご示唆いただくことができました。どうもありがとうございました。それでは次に第2部ということで、現在のアジアの状況を踏まえましてタイの外交と法の支配という観点から永井先生の方からご質問を出していただきます。どうぞよろしくお願いします。はい、少し自己紹介をさせていただきます。大阪公立大学の法学部
でですね、タイの政治やそれから、東南アジアの国際関係を教えています永井文夫と申します。本日はこのような大変光栄な機会を、いただけることになりまして大変嬉しく思っております。チュアン閣下が首相を務めていらっしゃった頃、私はタイの玉里大学の政治学部でタイ語を勉強しておりました。で、私からはですね、今度はその外交や国際関係についての、やはり3つの質問をさせていただきたいなというふうに思っております。でまず1つ目なんですけれども、1つ目はですね、中国との関係についてでございます。近年ですね、タイにとってその中国の政治的な重要性、それから経済的な重要性というのがですね、アジアの地域で増していると思うんですけれども、この点ですね、中国の重要性というもの増加しているということについて、チュアン閣下はどのようなお考えなのかということですね。そしてそのタイの外交、中国に対する外交としてもし改善する点があるとするならば、どういう点について改善をすればいいのかについてお考えをですね、聞かせていただきますと幸いでございます。ที่จริงแล้วประเทศไทยก็ต้องถือว่าเป็นประเทศเปิดนะแล้วก็มีความสัมพันธ์กับประเทศในเอเชียด้วยกันไม่ว่าจีนญี่ปุ่นเนี่ยไปอย่างดีมาตลอดยาวนานนะนอกเหนือจากความเป็นมิตรกับประเทศเพื่อนบ้านเพราะนั้นความสัมพันธ์กับจีนก็ดีกับญี่ปุ่นก็ดีถ้าพูดไปแล้วเนี่ยกับญี่ปุ่นเนี่ยความสัมพันธ์ด้านการลงทุนด้านเศรษฐกิจเนี่ยจะมากกว่าเพราะว่าเราดูตัวเลขในขณะนี้ถ้าย้อนหลังไปประมาณ10ปีเนี่ยญี่ปุ่นลงทุนในประเทศไทยประมาณ38%แต่รวมแล้วส่วนจีนนั้นไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ทางด้านการค้าในกับญี่ปุ่นเนี่ยมีมากการลงทุนในญี่ปุ่นก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปอันนี้ต้องแสดงความชื่นชมว่ามีส่วนที่ทำให้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับประเทศส่วนหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าประเทศไทยโชคดีที่เราไม่มีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนบ้านไม่ว่ากับญี่ปุ่นหรือกับจีนในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องทะเลจีนใต้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็เลยทำให้เราคิดว่าถ้ามันมีทางไหนที่เราจะช่วยให้ประเทศอาเซียนกับประเทศจีนหรือประเทศอื่นก็ตามที่มีปัญหาทำให้เกิดความตกลงกันด้วยความเข้าใจที่ดีกันเนี่ยจะทำให้เกิดข้อขัดแย้งกันก็จะเป็นเรื่องดีผมเรียนว่าโดยพื้นฐานคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเยอะเยอะเพราะนั้นไม่แปลกใจอะไรที่ความผูกพันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเห็นว่าดูจะมีพิเศษกว่าอันอื่นครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีกำเนิดมีเชื้อสายกำเนิดมามีคนจีนเนี่ยก็ไปอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่สมัยก่อนนานมาแล้วเหมือนคนญี่ปุ่นเนี่ยก็เข้าไปแต่ว่าจำนวนไม่มากเหมือนคนจีนครับอันนี้เขาเรียนว่าความสัมพันธ์โดยสรุปแล้วความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นก็ดีกับจีนก็ดีของเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเดียวกันครับแต่ว่าตอนหลังนี่ผมเรียนว่าประเทศต่างๆเนี่ยอย่างที่ผมพูดได้เมื่อวานเนี่ยมองปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องรายได้ของประชาชนที่ท่านเมื่อวานท่านอาจารย์ได้พูดถึงว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยกังวลเรื่องหลักประกันในเรื่องงานการรายได้เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าอะไรที่ทำให้เขาสามารถมีความรับกับอนาคตเช่นควรต้องเรียนภาษาจีนเพิ่มขึ้นไหมหรือต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันอันเกิดจากมองอนาคตว่าทำอย่างไรถึงสามารถจะมีหลักประกันต่อชีวิตในอนาคตได้ครับผมเรียนท่านคุณนิชิว่าประเทศไทยเนี่ยมีสินค้าด้านเกษตรเนี่ยมากจีนเนี่ยเป็นตลาดสำคัญของสินค้าเกษตรแล้วก็สินค้าเกษตรก็เป็นตัวที่ทำให้รัฐบาลอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้เพราะถ้าราคาสินค้าเกษตรตกต่ำเนี่ยประชาชนก็เดือดร้อนจีนเป็นตลาดยกตัวอย่างเช่นทุเรียนนะฮะทุเรียนก็เป็นตลาดที่ขายเมืองจีนหรือสินค้าบางตัวซึ่งญี่ปุ่นจะไม่มีเรื่องเหล่านี้เกี่ยวข้องญี่ปุ่นจะไม่ได้ซื้อสินค้าเกษตรจากประเทศไทยนั่นเป็นเรื่องหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามการที่ระบบสองประเทศเรามีปกครองและระบบมีพระมหากษัตริย์ด้วยกันทำให้ความรู้สึก
ที่มีต่อกันนั้นเป็นไปในทางที่ดีเป็นพิเศษ เพราะมาจากระบบการปกครองที่มีพระเจ้าแผ่นดินเหมือนกัน ครับ ครับผมเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งคือนักท่องเที่ยว ก็เป็นที่รู้ว่าหลายประเทศในอาเซียนก็ต้องการนักท่องเที่ยวจีนไทยก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ความผูกพันสองประเทศเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจ หลายเรื่องสินค้าเกษตรการท่องเที่ยวมันทำให้ความผูกพันมันก็มีลักษณะพิเศษありがとうございました。今近隣国とのですね、そのタイとのその関係についてのお話で、日本と中国のお話だったわけですが、タイにとってはですね、東側にカンボジアがあり、そして西側にはビルマ、ミャンマーがございます。でこの2カ国との間ではですね、タイは非常にその関係構築に非常に苦労されているというふうに思うわけなんですけれども、武力によってではなくですね、その国際法を重視しながらタイが抱えているですね、そのミャンマーやそれからカンボジアとの問題、あるいはそれぞれの国におけるその紛争ですね、それを解決するためにはですね、一体タイはですね、どのような役割を果たすべきであるというふうにチュアン閣下お考えなのかお聞かせいただけると幸いです。กับพม่าไม่ได้มีความขัดแย้งแต่ว่าเหตุการณ์ในพม่าทำให้อาเซียนทั้งหมดไม่พอใจแต่ไม่ได้มีความขัดแย้งเป็นการเฉพาะระหว่างไทยกับพม่าตรงกันข้ามไทยก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยทำให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นจนช่วยเจรจากับนายพลกินยุ้นเพื่อให้กลับไปสู่การเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยส่วนตัวผมเองตอนเป็นประธานสภาก็ทำจดหมายถึงกินยุ้นเพื่อขอให้เขาอย่าทำร้ายพระสงฆ์ในศาสนาพุทธและอย่าทำร้ายนักศึกษาอันนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่เราทำส่วนกัมพูชานั้นที่จริงแล้วเรียนท่านโคนิจินะครับว่าสาเหตุมันมาจากผลประโยชน์ของผู้นำสองประเทศนะพูดง่ายๆคือครอบครัวของท่านอุนเซนกับครอบครัวคุณทักษิณคือที่มาของปัญหาทั้งสองท่านโคนิจินึกออกแล้วว่าที่บ้านของที่เขมรเนี่ยมีห้องสีชมพูไว้สำหรับครอบครัวคุณทักษิณไปพักครับเวลาหนีไปต่างประเทศแล้วไปพักที่นั่นมันก็มีความผูกพันเป็นส่วนตัวและมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ครับแต่ตอนมาภายหลังครอบครัวทั้งสองนี้ขัดแย้งกันเองซึ่งเราก็ไม่ทราบเหตุที่แท้จริงว่ามันเกิดจากอะไรจะมาจากการเปิดการพนันตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยหรือไม่เพราะว่ากัมพูชาเขามีแหล่งการพนันอยู่เพราะฉะนั้นสองประเทศนี้ก็ขัดแย้งอย่างที่เราทราบว่าคุณเซนก็ตำหนิแล้วก็คุณอุ้งอิงในที่สุดลูกสาวคุณทักษิณก็ศาลตัดสินว่าทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญก็พ้นตำแหน่งไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของความขัดแย้งครอบครัวมันก็ขยายไปสู่ระหว่างสองประเทศชายแดนเพราะว่าหนึ่งบริเวณพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยที่จริงคนทั้งสองชาตินี่ไม่ได้ขัดแย้งกันนะคนก็เห็นเอาตัวอย่างรัฐมนตรีกลาโหมเตียบันอยู่ที่เกาะคงครับตรงนั้นครั้งหนึ่งก็เป็นคนไทยแล้วก็คนไทยที่อยู่แม้กระทั่งรัฐมนตรีเดี๋ยวนี้บางคนก็เชื้อสายก็เป็นเชื้อสายพูดเขมรเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนสองประเทศไม่ได้ขัดแย้งมีปัญหาครอบครัวของผู้นำแล้วก็บานปลายไปเป็นเรื่องอื่นเช่นปัญหาเรื่องที่ดินที่ครั้งหนึ่งเมื่อตอนเกิดความไม่สงบในอดีตกัมพูชาแล้วคนก็หนีมาประเทศไทยก็ให้คนเหล่านี้ได้พักพิงที่เหล่านั้นอยู่ไปนานๆก็ไม่กลับอันนี้พอขอให้ถอยออกไปก็มีปัญหาขัดแย้งกันอย่างนี้เป็นต้นนะผมเรียนท่านคนนี้ชี้ว่าโดยส่วนตัวนั้นผมก็ติดตามตั้งแต่ตอนผมนายกไม่มีปัญหาครับอุนเซนก็ดีเจ้านรมนายกสองคนสมัยนั้นเนี่ยผมก็มาเมืองผมก็ไปเยี่ยมกันมันก็ไม่มีปัญหาขัดแย้งกันมันมาตอนหลังขึ้นมาอย่างที่กล่าวแล้วอย่างก็ตามผมคิดว่า
กรณีนี้ก็ต้องใช้หาทางในการที่เราเป็นเพื่อนบ้านกัน ในอนาคตวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยมันหนีไม่พ้นที่ต้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน เพราะฉะนั้นถ้าเหตุการณ์มันสงบลงแล้วเนี่ยวันหน้าเขาควรจะได้หารือในการที่อย่าให้ปัญหานี้เกิดขึ้นอีกครับはい、ありがとうございました。そうしますとですね、あと最後の質問、3つ目の質問に、移りたいと思うんですけども、今お話があった ASEAN に関して、でございます。タイは実は1967年に ASEAN ができた時の、創設国の一つで、ございました。で、タイにとってですね、ASEAN というのは大変重要な存在であったと思うんですけれども、これまでのですねお話にあったようにですね、アジアの地政学的な状況っていうのは非常に変化しつつあるわけなんですね。でそういう中にあってですね、このその ASEAN というのは今後ですねどういう役割を果たしていくべきなのかということですね。それからまたこのASEAN の中でタイというのはですねどういう役割を果たしていくべきなのかということについて、チュアン閣下のですね、ご意見をお考えをですねお聞かせいただければというふうに思います。อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจนะว่าไทยเราเป็นหนึ่งใน 4-5 ประเทศตอนเริ่มอาเซียนนะแต่ผมเรียนท่านคนนี้ชื่อว่าการที่เราทำให้อาเซียนบวก 3เริ่มเมื่อสมัยรัฐบาลผมคุณเกียรติที่เป็นผู้ช่วยผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ได้เจรจาเพื่อให้ญี่ปุ่นเกาหลีสหรัฐเข้ามาจีนตัวทำญี่ปุ่นเกาหลีจีนเข้ามามีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าเราได้พัฒนาขยายบทบาทของอาเซียนตลอดมานะครับแนวความคิดในการให้อาเซียนมีบทบาทตอนผมเป็นนายกรัฐมนตรีต่างประเทศผมคุณสุรินทร์พิสุวรรณดร.สุรินทร์ก็เป็นคนที่ทำโครงการเรื่องการหารือแบบ3 ฝ่ายแบบทรอยก้าโดยให้ประธานอาเซียนคนที่แล้วคนปัจจุบันและคนอนาคตได้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาร่วมกันนะครับครับแล้วก็โครงการที่เราพูดกันเมื่อวานเรื่องของการโครงการไม่แทรกแซงการประสานงานแบบสร้างสรรค์นะอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นบทบาทที่ผ่านมานะครับขณะนี้อาเซียนเพิ่มขึ้นมาเป็น11 ประเทศนะครับผมเรียนที่โกนิชินะครับผมเป็นคนส่งทหารไปดูแลทิโมร์ตะวันออกผมจำได้สมัยโน้นเนี่ยผู้นำทิโมร์เนี่ยพูดผมยังจำได้เลยพูดว่าเขาจะไม่เข้าร่วมอาเซียนแต่คนจำไม่ได้หรอกแต่ผมเนี่ยจำได้ฮะผมจำได้แต่ว่าในที่สุดก็หนีไม่พ้นก็กลายเป็นประเทศที่11ไปก็เป็นเรื่องดีครับเป็นเรื่องดีครับแต่โดยที่พื้นฐานฐานะของอาเซียนแต่ละประเทศก็ยังแตกต่างกันอยู่มากนะกัมพูชาลาวพม่าแล้วก็ประเทศที่อยู่ในฐานะเศรษฐกิจที่ยังไม่ค่อยดีนักอันนี้ผมว่าบทบาทอาเซียนก็ควรจะเข้าไปมีส่วนช่วยยกฐานะเขาขึ้นมาไม่เพียงไปหวังพึ่งญี่ปุ่นไปหวังพึ่งเกาหลีไปหวังพึ่งจีนเนี่ยผมว่าตัวอาเซียนเองควรจะเข้าไปมีบทบาทในการดูแลเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนเพราะว่าสถานภาพของหลายประเทศนี่ดีกว่าประเทศเหล่านั้นเป็นต้นเนี่ยนะอันนี้เป็นบทบาทที่ผมคิดว่าจะเป็นในเชิงสร้างสรรค์ไม่ใช่บทบาทในทางการเมืองอย่างเดียวแต่เป็นบทบาทในการดูแลประชาชนของอาเซียนไม่ใช่มองเรื่องความมั่นคงอย่างเดียวแต่ว่าดูความมั่นคงในด้านของทรัพยากรมนุษย์ครับはいありがとうございました。最後に私の方から1点質問をさせていただきたいと思います。冒頭に紹介させていただきましたが笹川平和財団ではこのエイジアン・ステーツ・パーソン・フォーラムということでタイをはじめとする東南アジア主要国と日本の中堅若手政治家の直接対話をするフォーラムを年1回開催しております。これはアジア地域の平和と安定のために将来のこの社会を担うであろう政治家の方々がお互いに信頼関係を構築するそういった機会を作るというプロジェクトでございます。このプロジェクトに関しましてチュアン閣下の方から何かご助言をいただければと思います。どうぞよろしくお願いします。
ก็ผมสนับสนุนนะครับ ผมเป็นด้วยกับถ้าเราจะพยายามที่จะยึดหลักว่ามันมีอะไรก็ควรจะหารือกัน การหารือdialogอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่สามารถความไม่เข้าใจด้วยกันได้แต่ทำให้เกิดความเข้าใจดีขึ้นเพราะผมสนับสนุนนะผมเห็นด้วยกับกิจกรรมที่ท่านทำในเรื่องนี้ครับありがとうございましたก็เสนอเพิ่มเติมเล็กน้อยว่าญี่ปุ่นมีความรอบรู้ในเรื่อง AI เรื่องเหล่านี้มากนะผมว่าความรู้เราเนี้ยน่าจะเผยแพร่หรือให้กับประเทศอื่นๆที่เขาไม่มีเทคโนโลยีเท่าทันはい、ありがとうございました。เรายินดีมากครับはい、本日はチュアン・リークパイタイ元首相閣下にお時間をいただきまして私たちの社会を、平和と安定そして民主主義の社会に作っていくためにさまざまな地産飛ぶご意見をいただきました。特にタイの社会の在り方タイの政治の在り方とともにタイの外交のあり方っていうことを題材としましてさまざまなご意見を頂戴いたしました。本日いただきましたご意見とお話をですね今後私ども笹川平和財団の政治対話の授業の中に取り入れたいと思っております。本日は誠にありがとうございました。ครับขอบคุณท่านนาไกท่านนิโกจินะครับผมはい、ありがとうございました。ขอบคุณมากนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับที่อาจารย์